ในเมืองที่แทบไม่มีใครทิ้งขยะลงบนถนนในประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีกฎหมายเข้มงวดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นอย่างเงียบๆมีคนกลุ่มหนึ่งกำลังใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความมั่งคั่งระดับมหาศาลพวกเขาซื้ออสังหาริมทรัพย์ราคาแพงในสิงคโปร์ถือครองทรัพย์สินมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์มีรถยนต์หรูนาฬิกาและของสะสมราคาแพงจำนวนมากแต่สิ่งที่ทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มตั้งคำถามคือคนกลุ่มหนึ่งที่แทบไม่มีใครรู้จักกลับสามารถเข้าถึงทรัพย์สินระดับมหาศาลเหล่านี้ได้ยังไงพวกเขาเป็นใครเงินเหล่านี้มาจากที่ไหนแล้วทำไมประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมระบบการเงินอย่างเข้มงวดที่สุดในโลกถึงกลายเป็นจุดหมายของเงินก้อนนี้ที่ยอดมูลค่ากว่า 7.8 หมื่นล้านบาทสิงคโปร์เกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังคดีฟอกเงินที่สั่นสะเทือนเอเชียก่อนที่เราจะไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในคดีฟอกเงินครั้งใหญ่ครั้งนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมประเทศเล็กๆบนเกาะแห่งนี้ถึงเป็นหนึ่งในศูนย์กลางการเงินที่สำคัญที่สุดของโลกเพราะถ้ามองจากแผนที่สิงคโปร์เป็นเพียงประเทศเล็กๆที่มีพื้นที่ประมาณ730ตารางกิโลเมตรเท่านั้นไม่มีทรัพยากรธรรมชาติขนาดใหญ่เหมือนหลายประเทศไม่มีตลาดประชากรขนาดมหาศาลเหมือนจีนหรืออินเดียแต่สิ่งที่สิงคโปร์มีคือความเชื่อมั่นหลังจากได้รับเอกราชในปี 1965 สิงคโปร์เลือกเดินเส้นทางที่แตกต่างจากหลายประเทศในภูมิภาคพวกเขาสร้างประเทศด้วยการเน้นเรื่องกฎหมายที่ชัดเจนระบบราชการที่มีประสิทธิภาพความมั่นคงทางการเมืองและเป็นศูนย์กลางการค้าระหว่างประเทศจากประเทศท่าเรือเล็กๆสิงคโปร์ค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นหนึ่งในศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียท่าเรือของสิงคโปร์กลายเป็นหนึ่งในท่าเรือที่สำคัญที่สุดของโลกสนามบินชางงีเชื่อมต่อผู้คนจากทั่วโลกและภาคการเงินก็กลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของประเทศปัจจุบันสิงคโปร์เป็นที่ตั้งของธนาคารระดับโลกจำนวนมากเป็นสถานที่ที่บริษัทข้ามชาติเลือกเข้ามาตั้งสำนักงานใหญ่และเป็นจุดหมายของนักลงทุนและมหาเศรษฐีจากหลายประเทศสำหรับคนที่มีทรัพย์สินจำนวนมากสิ่งที่พวกเขามองหาไม่ได้มีแค่ผลตอบแทนจากการลงทุนเท่านั้นแต่รวมไปถึงความปลอดภัยความมั่นคงกฎระเบียบที่ชัดเจนและความมั่นใจว่าทรัพย์สินของพวกเขาจะได้รับการปกป้องนี่คือเหตุผลว่าทำไมในช่วงหลายปีที่ผ่านมาสิงคโปร์กลายเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญของโลกสำหรับการบริหารความมั่งคั่งหรือที่เรียกว่า wealth management คนที่มีทรัพย์สินจำนวนมากจากทั่วโลกตั้งแต่นักธุรกิจเจ้าของกิจการนักลงทุนไปจนถึงครอบครัวมหาเศรษฐีต่างเข้ามาใช้บริการทางการเงินของสิงคโปร์ทั้งนั้นแต่ในอีกด้านหนึ่งเมื่อประเทศหนึ่งกลายเป็นศูนย์กลางที่มีเงินจำนวนมหาศาลไหลเข้ามาสิ่งที่ตามมาก็คือความท้าทายที่ทุกศูนย์กลางทางการเงินของโลกต้องเผชิญเพราะเงินที่ถูกต้องตามกฎหมายและเงินที่พยายามปกปิดแหล่งที่มาบางครั้งอาจเดินทางผ่านเส้นทางเดียวกันก็เป็นได้และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญในคดีนี้เงินจำนวนมหาศาลที่เข้ามาอยู่ในสิงคโปร์นั้นมีที่มาอย่างไรกันเมื่อพูดถึงมหาเศรษฐีที่เข้ามาลงทุนในสิงคโปร์คงไม่มีใครรู้สึกแปลกใจเพราะทุกปีมีนักลงทุนนักธุรกิจและผู้มีฐานะจากทั่วโลกย้ายเงินย้ายธุรกิจหรือย้ายครอบครัวเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ดังนั้นหากวันหนึ่งมีคนขับรถหรูๆพักในบ้านราคาแพงหรือเดินเข้าออกโรงแรมระดับ5 ดาวนั่นไม่ใช่เรื่องผิดปกติของสิงคโปร์เลยแต่ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้นมีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ต่อมาจะกลายเป็นชื่อที่คนทั้งโลกพูดถึงพวกเขาไม่ได้เป็นนักร้องไม่ได้เป็นนักกีฬาแล้วก็ไม่ได้เป็นนักธุรกิจระดับโลกที่คนทั่วไปคุ้นชื่อ
แต่กลับถือครองทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลในสิงคโปร์ในเดือนสิงหาคมปี 2023 เจ้าหน้าที่สิงคโปร์เปิดเผยรายชื่อผู้ต้องหา 10 คน สิ่งที่หลายคนสังเกตเห็นทันทีคือชื่อของพวกเขาล้วนเป็นชื่อภาษาจีนแต่เมื่อดูหนังสือเดินทางแล้วกลับพบว่าหลายคนไม่ได้ถือสัญชาติจีนเรื่องเหล่านี้หมายความว่าอย่างไรกันตัวอย่างชื่อผู้ต้องหาเช่นสู้ไหจินใช้หนังสือเดินทางของประเทศไซปรัสหวังซุยหมิงถือสัญชาติตุรกีสู้เปาลินถือสัญชาติกัมพูชาสู้เหวินเฉียงถือสัญชาติกัมพูชาสู้เจียนเฟิงถือสัญชาติวานูอาตูขณะที่จางรุ่ยจินลินเป่ายิงและก็หวังเป่าเซินถือสัญชาติจีนในช่วงที่ถูกจับกุมนี่คือข้อมูลจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สิงคโปร์ในช่วงเวลาปฏิบัติการนั้นและเป็นสัญชาติของพวกเขาที่ใช้ในการดำเนินคดีในขณะนั้นด้วยหลายคนอาจเริ่มสงสัยเหมือนกันว่าถ้าชื่อเป็นภาษาจีนทำไมถึงถือหนังสือเดินทางของประเทศอื่นล่ะคำตอบก็คือในโลกปัจจุบันชื่อกับสัญชาติไม่ใช่เรื่องเดียวกันเสมอไปคนเชื้อสายจีนส่วนมากอาศัยอยู่ทั่วโลกหลายชั่วอายุคนแล้วบางคนย้ายถิ่นฐานบางคนเปลี่ยนสัญชาติอย่างถูกต้องตามกฎหมายบางคนได้รับสัญชาติจากประเทศอื่นผ่านโครงการที่ประเทศนั้นกำหนดเอาไว้ดังนั้นการมีชื่อภาษาจีนไม่ได้หมายความว่าบุคคลนั้นจะต้องมีสัญชาติจีนเสมอไปแต่สำหรับคดีนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่ให้ความสนใจไม่ใช่ชื่อไม่ใช่เชื้อชาติแต่หากเป็นคำถามที่ว่าบุคคลเหล่านี้สร้างความมั่งคั่งระดับนี้ได้ยังไงกันเงินที่ใช้ซื้อบ้านรถยนต์และทรัพย์สินหรูหรามากมายในสิงคโปร์มันมาจากที่ไหนและเครือข่ายของพวกเขาเชื่อมโยงกันยังไงคำถามเหล่านี้คือเหตุผลที่ทำให้เจ้าหน้าที่สิงคโปร์ใช้เวลาหลายเดือนในการสอบสวนแบบเงียบๆก่อนที่ปฏิบัติการครั้งใหญ่จะเริ่มต้นขึ้นก่อนที่ตำรวจสิงคโปร์จะปฏิบัติการครั้งใหญ่ก่อนที่ชื่อของคนทั้ง10 คนจะกลายเป็นข่าวไปทั่วโลกพวกเขาแทบไม่ใช่คนที่สังคมรู้จักเลยเมื่อมองจากภายนอกคนกลุ่มนี้ใช้ชีวิตไม่ต่างจากนักธุรกิจต่างชาติอีกจำนวนมากที่เลือกเข้ามาอาศัยอยู่ในสิงคโปร์บางคนพักอาศัยอยู่ในบ้านหรูบางคนเป็นเจ้าของคอนโดระดับลักชัวรี่มีรถยนต์ราคาแพงสะสมนาฬิกากระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็ทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรสำหรับประเทศอย่างสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางทางการเงินระดับโลกมีทั้งมหาเศรษฐีนักลงทุนนักธุรกิจจากหลายประเทศเข้ามาพำนักอยู่ที่นี่แล้วก็บริหารทรัพย์สินอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นเนี่ยการเห็นใครคนหนึ่งใช้ชีวิตอย่างหรูหราจึงไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เกิดความสงสัยแต่เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบข้อมูลของบุคคลกลุ่มนี้พวกเขากลับพบรายละเอียดที่น่าสนใจคนกลุ่มนี้เข้ามาสิงคโปร์ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเริ่มสร้างเครือข่ายทางธุรกิจยังไงมีการถือครองอสังหาริมทรัพย์อะไรบ้างมีทรัพย์สินในรูปแบบไหนบ้างและเงินจำนวนมหาศาลนี้ใช้ซื้อทรัพย์สินเหล่านั้นมีที่มาจากไหนกันจากข้อมูลที่เปิดเผยในภายหลังนะคะผู้ต้องหาหลายรายเนี่ยถือครองทรัพย์สินหลากหลายประเภทเลยในสิงคโปร์มีทั้งบ้านคอนโดระดับหรูหราหมาเห่าเลยรถยนต์ลักชัวรี่หลายคันบัญชีธนาคารเงินสดการลงทุนต่างๆนาฬิกาหรูกระเป๋าแบรนด์เนมเครื่องประดับรวมไปถึงทรัพย์สินที่มีค่าอีกหลายรายการเมื่อมองจากภายนอกทุกอย่างก็ดูเหมือนชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จทางธุรกิจแต่ในโลกของการสืบสวนทางการเงินเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้มองแค่สิ่งที่เห็นได้ด้วยตาเท่านั้นพวกเขามองย้อนกลับไปที่เส้นทางของการเงินก้อนนี้เริ่มต้นมาจากที่ไหนเดินทางผ่านใครบ้างผ่านบริษัทอะไรผ่านประเทศอะไรและสุดท้ายเดินทางเข้ามาสิงคโปร์ได้ยังไงกันคำถามเหล่านี้เนี่ยทำให้หน่วยงานหลายแห่งของสิงคโปร์เริ่มทำงานร่วมกันอย่างเงียบ
มีการรวบรวมข้อมูลตรวจสอบธุรกรรมเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของบุคคลติดตามการเคลื่อนไหวของทรัพย์สินวิเคราะห์เส้นทางการเงินตำรวจเริ่มการสืบสวนสอบสวนเชิงข่าวกรองตั้งแต่ต้นปี 2022 แล้วค่ะโดยที่คนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยแทบไม่รู้เรื่องเลยว่าเบื้องหลังความเงียบสงบของเมืองแห่งนี้เนี่ยกำลังมีการสืบสวนคดีที่ใหญ่ที่สุดคดีหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสิงคโปร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่เมื่อหลักฐานที่เจ้าหน้าที่รวบรวมได้มีมากเพียงพอปฏิบัติการครั้งนั้นก็เริ่มต้นขึ้นหากมองจากภายนอกแล้วก็คนกลุ่มนี้ก็ดูเหมือนนักธุรกิจต่างชาติที่ประสบความสำเร็จแต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยหน่วยงานของสิงคโปร์เริ่มได้รับข้อมูลบางอย่างที่ไม่สอดคล้องกับภาพที่เห็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ได้รับในขณะนั้นไม่ใช่ภาพถ่ายของบ้านหรูไม่ใช่รถยนต์ราคาแพงและไม่ใช่ภาพการใช้ชีวิตบนโลกโซเชียลแต่เป็นข้อมูลทางการเงินตามข้อมูลของตำรวจสิงคโปร์เจ้าหน้าที่ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่มีการใช้เอกสารที่ต้องสงสัยในการอธิบายแหล่งที่มาของเงินที่ถูกนำเข้ามาในบัญชีธนาคารในสิงคโปร์สำหรับคนทั่วไปแล้วคำว่าเอกสารยืนยันแหล่งที่มาของเงินอาจฟังดูเป็นเรื่องไกลตัวเนาะแต่สำหรับธนาคารและสถาบันการเงินแล้วเนี่ยนี่คือขั้นตอนสำคัญของการป้องกันการฟอกเงินเมื่อมีลูกค้านำเงินจำนวนมากเข้าสู่ระบบธนาคารมีหน้าที่ตรวจสอบว่าเงินนั้นมาจากไหนมาจากธุรกิจอะไรมีหลักฐานรองรับหรือเปล่าหากข้อมูลเหล่านี้ผิดปกติหรือมีต้นเหตุอันควรสงสัยสถาบันการเงินสามารถส่งรายงานธุรกรรมที่น่าสงสัยนี้หรือ suspicious transaction report ไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบของสิงคโปร์ได้ในคดีนี้ตำรวจสิงคโปร์ระบุว่าการสืบสวนเริ่มต้นจากข้อมูลข่าวกรองและวิเคราะห์รายงานธุรกรรมที่น่าสงสัยหลายฉบับจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงเริ่มเชื่อมโยงข้อมูลทีละชิ้นใครเกี่ยวข้องกับใครบัญชีใดเชื่อมโยงกับบุคคลใดบริษัทใดเกี่ยวข้องกับธุรกรรมใดและเงินแต่ละก้อนเดินทางผ่านเส้นทางไหนนี่ไม่ใช่การสืบสวนที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่วันแต่เป็นการรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์เอกสารจำนวนมากติดตามเส้นทางการเงินและเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของบุคคลหลายรายจนในที่สุดเจ้าหน้าที่เชื่อว่าพวกเขาเห็นภาพของเครือข่ายทั้งหมดแล้วและเมื่อหลักฐานมีมากเพียงพอปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสิงคโปร์ก็เริ่มนับถอยหลังหลังจากการสืบสวนที่ดำเนินมาเป็นเวลาหลายเดือนเช้ามืดวันหนึ่งในเดือนสิงหาคมปี 2023 เจ้าหน้าที่หลายร้อยนายของสิงคโปร์กำลังเตรียมตัวออกปฏิบัติการครั้งสำคัญไม่มีการประกาศล่วงหน้าไม่มีเสียงไซเรนไม่มีการแถลงข่าวเพราะหากข้อมูลรั่วไหลแม้เพียงเล็กน้อยผู้ต้องหาบางคนอาจโอนเงินออกจากบัญชีได้หรือขายทรัพย์สินทำลายเอกสารหรือแม้แต่เดินทางออกนอกประเทศได้ทันทีดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจึงต้องเกิดขึ้นพร้อมกันในเช้าวันที่ 15 สิงหาคม 2023 ตำรวจสิงคโปร์กว่า 400 นายใช่ค่ะ 400 นายเลยค่ะเจ้าหน้าที่ที่มาจากหลายหน่วยงานเช่น Commercial Affairs Department Criminal Investigation Department Special Operations Command และ Police Intelligence Department ได้รับคำสั่งให้เข้าตรวจค้นเป้าหมายหลายแห่งทั่วประเทศพร้อมกันเป้าหมายไม่ได้มีเพียงบ้านหลังเดียวแต่กระจายอยู่ในหลายพื้นที่ของสิงคโปร์ทั้งบ้านพักหรูหราระดับ Good Class Bungalow คอนโดมิเนียมหรูและอสังหาริมทรัพย์อีกหลายแห่งปฏิบัติการนี้นำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมด 10 คนซึ่งมีอายุระหว่าง 31 ถึง 44 ปี และทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติไม่ใช่พลเมืองสิงคโปร์และไม่ใช่ผู้ที่มีถิ่นพำนักถาวรในสิงคโปร์ด้วยในระหว่างการเข้าจับกุมมีเหตุการณ์หนึ่งที่ได้รับความสนใจจากสื่ออย่างมาก
มีผู้ต้องหารายหนึ่งถือสัญชาติไซปรัสพยายามหลบหนีด้วยการกระโดดจากระเบียงชั้น2ของบ้านพักก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่พบขณะหลบซ่อนอยู่ในท่อระบายน้ำหลังจากนั้นก็ถูกควบคุมตัวในเวลาต่อมาขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อีกหลายชุดก็เข้าตรวจค้นเป้าหมายอื่นๆพร้อมกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทำลายหลักฐานขึ้นหรือเคลื่อนย้ายทรัพย์สินภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงสิงคโปร์ก็เข้าสู่หน้าประวัติศาสตร์บทใหม่เพราะสิ่งที่เจ้าหน้าที่พบในบ้านเหล่านั้นมีมูลค่ามหาศาลเกินกว่าที่หลายคนจะคาดคิดและนั่นคือสิ่งที่ทำให้คดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มเข้าตรวจค้นสิ่งที่อยู่ในบ้านเหล่านั้นไม่ใช่เป็นเพียงเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงนะคะหรือของตกแต่งหรูหราแต่เป็นทรัพย์สินจำนวนมหาศาลที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาหลายวันในการตรวจสอบและจัดทำบัญชีเอกสารภายในบ้านบางหลังเนี่ยมีตู้เซฟหลายใบภายในพบเงินสดหลายสกุลเงินมากมีทั้งดอลลาร์สิงคโปร์ดอลลาร์สหรัฐรวมถึงเงินสกุลอื่นๆด้วยเมื่อเจ้าหน้าที่เปิดตู้เก็บนาฬิกาพวกเขาก็พบนาฬิกาหรูอีกหลายแบรนด์และหลายเรือนด้วยพอเปิดตู้เสื้อผ้าก็ยังพบเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมอีกจำนวนมากเมื่อเดินไปที่โรงรถพบรถยนต์หรูจอดเรียงรายอยู่หลายคันและเมื่อตรวจสอบเอกสารทางการเงินไปอีกเจ้าหน้าที่ก็พบว่าทรัพย์สินไม่ได้มีเพียงสิ่งของที่เห็นได้ด้วยตาแต่ยังมีบัญชีธนาคารมีหุ้นการลงทุนต่างๆบริษัทที่ถือครองทรัพย์สินรวมถึงอสังหาริมทรัพย์อีกหลายแห่งทั้งหมดกลายเป็นทรัพย์สินที่เจ้าหน้าที่ทยอยอายัดและตรวจสอบในช่วงแรกของการปฏิบัติการตำรวจสิงคโปร์เปิดเผยว่ามูลค่าทรัพย์สินที่ถูกยึดและอายัดเนี่ยรวมๆแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ซึ่งในเวลานั้นถือเป็นคดีฟอกเงินที่มีมูลค่าสูงที่สุดเท่าที่สิงคโปร์เคยดำเนินการมาแต่เรื่องยังไม่จบเท่านั้นนะสิเพราะเมื่อการสืบสวนขยายผลต่อไปเจ้าหน้าที่พบทรัพย์สินเพิ่มเติมอีกจำนวนมากทำให้มูลค่าทรัพย์สินที่ถูกอายัดและยึดเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาอีกจนในเวลาต่อมาตัวเลขดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือคิดเป็นเงินไทยโดยประมาณ 78,000 ล้านบาทแน่ตัวเลขนี้เนี่ยไม่ได้สะท้อนเพียงความมั่งคั่งของผู้ต้องหาอย่างเดียวนะคะแต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าหากไม่มีระบบติดตามธุรกรรมทางการเงินที่เข้มงวดแล้วก็ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมสามารถไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศใดประเทศหนึ่งได้โดยที่ทั่วไปอย่างเราเนี่ยอาจจะไม่ทันสังเกตเห็นเลยก็เป็นได้และนี่เองคือเหตุผลที่คดีนี้ไม่ได้เป็นเพียงคดีอาญาคดีหนึ่งแต่กลายเป็นคดีที่ทั่วโลกจับตามองเพราะมันเป็นบททดสอบสำคัญของระบบการเงินที่ได้รับการยอมรับว่ามีความเข้มงวดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกหลังการจับกุมหลายคนอาจคิดว่าคดีนี้ก็คงน่าจะจบแล้วล่ะแต่สำหรับสิงคโปร์นั้นเรื่องนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเองเพราะสิ่งที่ถูกตั้งคำถามไม่ใช่เพียงตัวผู้ต้องหาทั้ง10 คนแต่เป็นระบบการเงินของประเทศที่สร้างชื่อเสียงมายาวนานในฐานะหนึ่งในศูนย์กลางการเงินที่น่าเชื่อถือที่สุดในโลกและเมื่อเกิดคดีฟอกเงินครั้งใหญ่เช่นนี้เนี่ยคำถามที่ตามมาจึงไม่ใช่เพียงว่าใครทำแต่คือเงินจำนวนมหาศาลเหล่านี้เข้ามาอยู่ในระบบได้ยังไงและระบบที่ขึ้นชื่อว่าเข้มงวดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกมีช่องโหว่ตรงไหนคำถามเหล่านี้ทำให้รัฐบาลสิงคโปร์และธนาคารกลาง Monetary Authority of Singapore รวมถึงหน่วยงานที่กำกับดูแลหลายแห่งต้องเร่งทบทวนกระบวนการตรวจสอบทั้งหมดมีการตรวจสอบสถาบันการเงินหลายแห่งเลยนะคะเพื่อตรวจดูว่าได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการฟอกเงินและการรู้จักลูกค้า Know Your Customer อย่างครบถ้วนถูกต้องหรือไม่รวมถึงตรวจสอบว่ามีขั้นตอนติดตามแหล่งที่มาของเงินและรายงานธุรกรรมที่น่าสงสัยเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า
ในเวลาต่อมาหน่วยงานกำกับดูแลได้ดำเนินมาตรการกับสถาบันการเงินบางแห่งพร้อมทั้งเพิ่มความเข้มงวดในการกำกับดูแลและออกแนวปฏิบัติเพิ่มเติมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำขึ้นอีกในขณะเดียวกันเนี่ยการสืบสวนก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่ผู้ต้องหา10 คนนี้นะคะแต่ยังขยายผลไปยังบุคคลและบริษัทที่อาจเกี่ยวข้องมีการอายัดทรัพย์สินเพิ่มเติมตรวจสอบเส้นทางการเงินเพิ่มเติมและดำเนินคดีต่อผู้ที่เกี่ยวข้องตามกระบวนการทางกฎหมายคดีนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการจับกุมคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่กลายเป็นแรงผลักดันให้สิงคโปร์กลับมาทบทวนระบบการป้องกันการฟอกเงินทั้งระบบและส่งสัญญาณไปยังโลกว่าไม่ว่าทรัพย์สินจะมีมูลค่าสูงเพียงใดหรือผู้ถือครองจะมีฐานะร่ำรวยแค่ไหนหากมีหลักฐานที่เชื่อมโยงกับการกระทำผิดกฎหมายก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบเช่นเดียวกันและบางทีนี่อาจเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้สิงคโปร์ยังคงได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนทั่วโลกเพราะสิ่งที่สร้างความน่าเชื่อถือไม่ใช่การที่เป็นประเทศหนึ่งที่ไม่เคยเกิดคดีอะไรเลยแต่มันอยู่ที่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วประเทศนั้นจัดการกับมันอย่างไรเมื่อเรามองย้อนกลับไปตลอดทั้งเรื่องคดีนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของเงินจำนวนมหาศาลไม่ใช่เพียงเรื่องของบ้านหรูรถยนต์ราคาแพงหรือกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นเรื่องของความไว้วางใจสิงคโปร์ใช้เวลาหลาย10 ปีสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองในฐานะศูนย์กลางทางการเงินที่ได้รับความน่าเชื่อถือจากทั่วโลกนักลงทุนและเงินจากทั่วโลกที่ไหลเข้ามาบริษัทจากทั่วโลกเข้ามาตั้งสำนักงานใหญ่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความเชื่อมั่นแต่คดีนี้ก็แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าประเทศใดจะมีระบบที่เข้มงวดเพียงใดก็ยังมีคนที่พยายามหาช่องทางใช้ประโยชน์จากระบบนั้นและเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การบอกว่าประเทศนั้นล้มเหลวแต่คือการดูว่าประเทศนั้นตอบสนองอย่างไรสืบสวนอย่างไรบังคับใช้กฎหมายอย่างไรและกล้าปรับปรุงระบบของตัวเองหรือเปล่าสำหรับเราอีกบทเรียนหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเวลาเกิดคดีอาชญากรรมข้ามชาติเราควรระมัดระวังการใช้คำเพราะผู้กระทำผิดคือบุคคลไม่ใช่ตัวแทนของคนทั้งเชื้อชาติไม่ใช่ตัวแทนของคนทั้งประเทศและไม่ใช่ตัวแทนของผู้คนอีกหลายล้านคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ผู้ต้องหามีภูมิหลังแตกต่างกันคือหนังสือเดินทางจากหลายประเทศมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาถูกดำเนินคดีไม่ใช่เชื้อชาติไม่ใช่สัญชาติแต่เป็นพฤติกรรมที่เจ้าหน้าที่กล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและการกระทำผิดกฎหมายบางครั้งการอธิบายปัญหาอย่างถูกต้องอาจสำคัญพอๆกับการแก้ปัญหาเพราะเมื่อเราใช้คำที่แม่นยำแล้วเราจะเข้าใจสาเหตุของปัญหาได้ชัดเจนขึ้นและหลีกเลี่ยงการเหมารวมผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องสุดท้ายนี้คดีฟอกเงินครั้งใหญ่ของสิงคโปร์จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของเงินแต่เป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายระบบการเงินการกำกับดูแลและความรับผิดชอบของทุกฝ่ายตั้งแต่สถาบันการเงินหน่วยงานของรัฐไปจนถึงสังคมที่ต้องร่วมกันรักษาความน่าเชื่อถือของระบบเพราะในโลกที่เงินสามารถเดินทางข้ามประเทศได้ภายในไม่กี่วินาทีความเชื่อมั่นอาจเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดเมื่อความเชื่อมั่นถูกท้าทายสิ่งที่พิสูจน์คุณค่าของประเทศหนึ่งไม่ใช่การที่ปัญหานั้นไม่เคยเกิดขึ้นแต่มันคือการเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยข้อเท็จจริงความโปร่งใสและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมนี่คือเรื่องราวของหนึ่งในคดีฟอกเงินที่ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์แล้วคุณล่ะคิดว่าไม่มีประเทศไหนปลอดภัยจากอาชญากรรมทางการเงินจริงๆใช่ไหมหรือสิ่งที่สำคัญกว่าคือประเทศนั้นจะรับมือกับมันยังไง
ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้เห็นอีกมุมหนึ่งของสิงคโปร์และได้เข้าใจเบื้องหลังของคดีนี้มากขึ้นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวจากทั่วเอเชียและทั่วโลกที่ Beyond Map จะนำมาเล่าให้คุณฟังในตอนต่อไปขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ